ดียวเป็นอะไรที่มันพูดไม่ออกอยากจะซึ้งจะบอกแต่เธอรู้ก่อนไหมก็คือเปิดแหงก็ยังไงก็เด็กเปิดล้ำลายก็อย่าคิดมากอยากสื่อสารก็ต้องพึ่งโดนที่มาอยากคิดถึงทั้งที่นั้นชื่อฟ้าที่อยู่ในบ้านก็จะไปหาแม่ที่อยู่ที่ไหนแต่จะเลยเป็นสิ่งที่ให้ฉันรู้ไว้บ้า